ห่างจากโตเกียวเพียง 2 ชั่วโมงนี่คือเมืองออนเซ็นระดับ World Class ที่ในอดีตสงวนไว้ให้กับขุนนางและซามูไรชั้นสูงเท่านั้นที่ถูกสร้างอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเงียบสงบสวยงามครับออนเซ็นฟรีมาแช่ดูฮะปูฮ่าโอ้พอถึงจุดหนึ่งก็จะสบายแต่เชื่อไหมครับว่าแค่เพียงข้ามแม่น้ำอันเดียวกันนี่แหละไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะเจอกับสุสานของโรงแรมหรูขนาดมหึมาเราจะเห็นเลยว่าแบบของทุกอย่างเขาทิ้งไว้เหมือนเดิมเลยนะตึกหลายสิบแห่งที่นี่เคยมีไว้เพื่อต้อนรับเหล่าเศรษฐีแต่กลับถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ให้เน่าเปื่อยจนถูกธรรมชาติกลืนกินทุกอย่างและกลายเป็นเมืองผีที่ถูกหยุดเวลาไว้ตั้งแต่ยุคฟองสบู่แตกตามสถานที่ต่างๆเนี่ยรอบๆสภาพแวดล้อมมันเหมือนเมืองไม่มีคนอยู่หรือไม่ก็อยู่น้อยมากแล้วทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นแบบนี้ได้เราจะพาไปหาคำตอบในเมืองออนเซ็นที่ย้อนแยงที่สุดในญี่ปุ่นคินุกาวะสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าผมจะพามาดูอะไรที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามีแบบนี้นะฮะนี่คือเมืองที่มีชื่อว่าคินุกาวะออนเซ็นคินุกาวะออนเซ็นนะฮะเป็นเมืองออนเซ็นที่อยู่ทางฝั่งนิโก้นะฮะถ้าใครรู้จักเมืองนิโก้เนาะก็เป็นเมืองที่แบบคนมาเที่ยวกันเยอะใช่ไหมแต่ว่าเลยมาอีกครับขับรถมาในแบบป่าเลยก็คือจะเป็นเมืองออนเซ็นแล้วเรามาพักนะครับเพิ่งมาถึงเลยอาซายะโฮเทลซึ่งเป็นโรงแรมแบบหรูหราแบบใหญ่มากครับอยู่ข้างหน้าแต่ว่าความแปลกมันจะอยู่ที่พรุ่งนี้ครับคือเขาบอกว่าที่เนี่ยฝั่งหนึ่งจะเป็นโรงแรมหรูโรงแรมแบบดูดีแต่ฝั่งตรงข้ามครับเป็นโรงแรมร้างหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันในตอนนี้นะฮะแต่ตอนนี้เราไปเช็คอินกันก่อนไปเพิ่งมาถึงเลยเนี่ย6 โมงเย็นนี่ทุกคนทางเข้าดูสิเวอร์วังไหมนี่เป็นแบบโรงแรมออนเซ็นนะฮะสวัสดีครับสวัสดีค่ะอันนี้เช็คอินหรือยังเช็คอินแล้วเรียบร้อยอุปกรณ์เยอะแยะมากมายอลังเนาะเข้ามาแบบเวอร์มากที่นี่ก็คือละหมื่นเหมือนกันนะแพงอยู่แต่อะไรแต่อะไรฮะมีออนเซ็น3 ที่ในโรงแรมเดียวด้วยนะ3 ที่เลยเหรอมีอินดอร์2 ที่แล้วก็เอาท์ดอร์1 ที่เราจะแช่ไงมันครบอลังการเวอร์วังมากคนญี่ปุ่นมานี่เพื่อแช่ออนเซ็นเลยนะฮะโอ้ข้างในใหญ่มากตกใจเลยอ่ะโอ้ยแล้วดูมันโอ้เปียโนมีพรีเมียมเรานะครับแต่ก็เขาบอกว่าเราเข้าได้กำลังงงอยู่ว่าเข้าได้ทุกคนหรือว่าแค่ห้องแต่ห้องไทป์นี้เพราะเราจองห้องแพงเพราะไม่ใช่ได้หรอกมันเหลือแต่ไทป์นี้ตอนจองและห้องก็คือห้องนี้นี่เองเสือตะทามิน่าจะเป็นสไตล์เรียวกังบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาปูให้ทีหลังนี่ฮะเป็นสไตล์เรียวกังสำรวจสักครู่นะตกใจเปิดไปเจอห้องนอนบอกอ้าวนึกว่าต้องนอนตอนแรกนึกว่านอนพื้นแบบสไตล์เรียวกังไม่ครับมีห้องนอนข้างๆอีกห้องหนึ่งเนี่ยทุกคนยามดึกและอย่างที่ผมเล่านะครับว่าฝั่งตรงข้ามเราอ่ะมันจะเป็นโรงแรมร้างหมดเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนกลางวันนะแต่ตอนกลางคืนอ่ะผมรู้ได้ไงว่ามันร้างเพราะว่ามันไม่เปิดไฟเลยนะครับเนี่ยหลายห้องเลยเนี่ยแหละฮะถ้าจะพูดถึงเมืองออนเซ็นฮิตๆในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะนึกถึงหลายเมืองใช่ไหมเช่นคุคัตสึนะครับซึ่งเป็นออนเซ็นอันดับ1ของคนญี่ปุ่นหรือไม่ก็ฮาโกเนะนะครับซึ่งเดินทางง่ายแช่น้ำไปดูวิวฟูจิไปได้ด้วยนะแต่รู้ไหมครับว่าถ้าย้อนกลับไปในสมัยเอโดะนะครับมันมีเมืองออนเซ็นอยู่แห่งหนึ่งครับที่สงวนเอาไว้เลยนะให้เฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้นครับชาวบ้านอย่างเราเนี่ยครับธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปแช่ได้เลยนะและที่นี่ก็คือคินุกาวะออนเซ็นฮะเป็นรีสอร์ทออนเซ็นที่ตั้งอยู่ในเมืองนิโกะจังหวัดโทจิงิโดยออนเซ็นของที่นี่นะครับถูกเจอครั้งแรกสมัยเอโดะฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ใช่ใครฮะจะเดินดุ่มๆเข้ามาแช่ได้นะคนจะลงน้ำได้เนี่ยนะครับต้องเป็นขุนนางไดเมียวหรือว่าพระผู้ใหญ่เท่านั้นนะ
แต่ทำไมเขาถึงต้องห่วงขนาดนั้นล่ะก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันอยู่ใกล้เมืองศักดิ์สิทธิ์อย่างเมืองนิโกะนี่แหละฮะยุคนั้นเนี่ยนะครับนิโกะนี่ถือว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์มากครับเพราะว่าเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าโทโชกุมันคือสุสานของโชกุนโทคุกาวะอิเอยาสุฮะคนที่รวบรวมญี่ปุ่นจนเกิดยุคเอโดะนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้พื้นที่แถวเนี้ยรวมถึงออนเซ็นเนี่ยกลายเป็นของรัฐบาลโชกุนไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะน้ำแร่ธรรมชาติที่ไหลออกมานะครับถือว่าเป็นสมบัติของราชสำนักครับไม่ใช่ของสาธารณะเขาเลยเอาไว้ให้พวกขุนนางเนี่ยแวะมาชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์ก่อนไปไหว้ศาลเจ้านั่นเองนะจนมาถึงยุคเมจิฮะเขาถึงยอมให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาแช่ได้นั่นเองและยิ่งพอมีรถไฟตัดผ่านนะครับที่นี่ก็เริ่มบูมครับโรงแรมเรียวกังหรูๆครับผุดขึ้นเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยแต่ความรุ่งเรืองนี้อยู่ได้ไม่นานครับจากเมืองที่เคยเป็นจุดสูงสุดของการพักผ่อนครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์บางอย่างครับซึ่งจะทำให้ที่นี่ไม่เหมือนเดิมตลอดไปโอเคเดี๋ยวที่ราคาที่นี่นะครับเราจองมาห้องเนี้ยก็รวมอาหารมื้อเย็นเรียบร้อยแล้วกับมื้อเช้านะห้องที่เรานอนเป็นฮาชิบันคันสเปนิชสไตล์รูมนะครับ2 bed 11,800 บาทต่อคืนแรงมากนะฮะแล้วก็มันจะเป็นแบบ2 single bed and 3 full tong bed ก็คือจริงๆมันนอนเพิ่มได้เนี่ยนอน5คนก็ได้ห้องนี้ถ้าจะนอนนะแต่เรานอนกัน2คนโอเคอันนี้ก็จะรวมมื้อเย็นนะครับดินเนอร์ซึ่งเขาบอกกี่โมงนะทุ่มครึ่งใช่เริ่มทุ่มครึ่งเลิก3 ทุ่มอาหารเช้า7 โมงถึง9 โมงโอเคในตู้เมื่อกี้ผมเปิดแล้วมีชุดนะครับเตรียมไว้ให้หมดเลยตั้งแต่แบบเนี้ยมีแยกส่วนสูงให้ด้วยใครสูงเท่าไหร่ก็เลือกแบบนั้นนะมีโอบิฮะให้2 อันโอบิก็คือเอาไว้พันนะครับอันนี้ก็คือผ้าสำหรับแช่ออนเซ็นนะครับมีจริงมันมีอีกชุดด้วยนะนี่น่าจะเป็นเสื้อคลุมตัวนอกส่วนใหญ่จะใส่ตอนช่วงมันหนาวๆถ้าไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรฮะแล้วก็ผ้าเช็ดตัวโอ้ทำไว้ให้ดูดีมากในนี้มีอะไรที่วางแขนอย่างนี้ตอนนั่งเผื่อใช้เพิ่มไม่มีอะไรเก็บไปนี่ฮะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับโชว์ชุดหน่อยครับนี่ตอนนี้กำลังงงเรื่องร้านอาหารอยู่เพราะว่าปรากฏว่าโรงแรมนี้ มันไม่ได้มีร้านเดียวนะเนี่ยอันนี้จ่ายตังค์เพิ่มมีอะไรให้กินเต็มเลยนะครับคือเหมือนโรงแรมนี่คือเหมือนห้างหนึ่งอะตรงนี้เขาบอกเป็นพรีเมียมเรานะครับซึ่งห้องเราเนี่ยมันใช้เราได้เขาก็จะมีขนมให้กินคือเราก็จะมีน้ำมีขนมเอาง่ายๆคือแบบเหมือนมานั่งพักผ่อนอะแต่เดี๋ยวที่เราไปกินข้าวจะเป็นชั้น8ฝั่งนู้นนะก็คือเป็นราคาที่รวมอยู่ในค่าห้องแล้วแต่บางคนก็อาจจะจองห้องอาหารแยกมันก็มีให้จองแยกด้วยและโรงแรมที่เรามาพักวันนี้นะครับนี่คือราชาแห่งคินุกาวะครับนี่คือโรงแรมอาซายะตำนานออนเซ็นอายุกว่า130 ปีที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโรงแรมทั้งหมดในย่านนี้ครับระดับความหรูหรานะครับคือ5 ดาวเต็มแบบไม่มีหักฮะลายบุฟเฟ่ครับอลังการมากมีอาหารกว่า100ชนิดนะครับเชฟกำลังเบิร์นเนื้อวากิวหั่นซาซิมิสดๆนะครับสามารถกินได้เลยนะและไฮไลท์ที่ทำให้ที่นี่ครับเป็นอันดับ1คือบ่อออนเซ็นลอยฟ้าครับสูงที่สุดในเมืองนอนแช่ออนเซ็นครับชมวิวภูเขาแบบพาโนรามาครับแล้วก็ดูดาวไปด้วยนะและแน่นอนนะครับว่าลายบุฟเฟ่ระดับพระการนะครับที่มีอาหารท็อปเกรดให้เลือกกว่า100เมนูครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมาคินุกาวะแล้วต้องมานอนที่อาซายะนะครับโอ้โหร้านดูหราอลังการนะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันห้องอาหารใหญ่มากคนเยอะมากมันเซ็นไม่น่าปรุงไว้แต่มันมีหลายอันเนี่ยเขามาแล้วจะพาเราไปที่นั่งโอเคโอเคบอกเลยตัวโอเคเมื่อกี้อธิบายนะครับเขาบอกว่ามีอาหารคือมีเยอะมากนะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการแบบหรูๆของโรงแรมเลยนะแต่ว่าจะไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะ650 เยนแล้วก็เป็นแบบคราฟต์เบียร์ที่หลากหลายมากนั่นแหละฮะโอ้ยทุกคนอลังมากคือมันเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมมีตั้งแต่แบบขาปูมีซาซิมินะครับมีสเต็กมีเทมปุระแล้วซูชิคือปั้นสดๆนะคือเชฟปั้นให้ตรงนั้นเลยสั่งแล้วปั้นแต่มีเป็นแบบซุกิยากินะครับมี
ติ่มซำข้าวนี่คือชอบมากอลังการเป็นเครื่องกดนะก็คือแบบว่ากดปุ๊บเป็นข้าวร่วงลงมาแต่คือผมไม่ได้ถ่ายตรงนั้นนะเพราะว่าคนเยอะนะครับเกรงใจเขาแบบวุ่นวายกันอยู่อันนี้เขาให้ปืนไฟแช็กมาจุดเองด้วยก็คือแบบทำกินได้เลยของเยอะไหมฮะมากเยอะแบบจริงๆยังมีพวกสปาเกตตี้พวกอะไรอีกนะแต่เราไม่ตักเพราะว่าเราอยู่ญี่ปุ่นนะฮะอลังการนะสร้างดูคุ้มค่าทุกนาทีมากตอนแรกก็เป็นแบบแพงเหมือนกันราคาแต่ว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วแบบเซอร์วิสเขาแบบสุดยอดอาหารดีจริงแบบดีเลยอ่ะเรามาดูไอ้นี่กันบ้างนะฮะเนื้อคือสุกิยากิมันมีทั้งแบบหมูและเนื้อนะฮะแต่ว่าคนอย่างเราเนื้ออยู่แล้วนะฮะนี่ดูซะความเข้มข้นบ้าบออร่อยทุกอย่างที่หยิบมาจริงๆคือรู้ว่ามีมื้อเย็นนะแต่ไม่ได้เตรียมใจว่ามันจะดีขนาดเนี้ยคือจองมาเพราะว่าอยากเลือกรีสอร์ทที่แบบดีๆแถวเนี้ยแบบดีๆอันดับต้นๆแล้วแบบมาเจออย่างงี้โอ้โหแบบดีกว่าที่คิดอ่ะเป็นบุฟเฟ่ที่เยี่ยมมากนี่ไม่นับของหวานนะอีกเพียบนี่กันละเนื้อปุ๊บเห็นไหมเนื้อปุ๊บจากเรารีเควสเมลอนไปนะฮะเขาก็มาเสิร์ฟกันดีคุ้มค่าไหมอร่อยอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับหลับท่ามกลางเสียงน้ำไหล เนี่ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสำรวจรอบๆนี้กันนะฮะว่าทำไมที่นี่มันถึงเป็นเมืองออนเซ็นที่มันมี2ด้านที่ต่างกันมากนะฮะโอเคไปข้าวเช้าของเราอาหารเช้ากินที่เดิมนะครับแต่ว่าตอนเย็นอลังไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้าดีกว่าว่าจะดีขนาดไหนหรือว่าปกติโอเคฮะอาหารเช้านี่ไม่ได้อลังการเท่าเมื่อคืนนะครับแต่ว่าเยอะกว่าโรงแรมส่วนใหญ่ของกินแบบเพียบอยู่มีไข่แบบที่เขาแช่แบบต้มในน้ำออนเซ็นมันจะมีแบบสัญลักษณ์ออนเซ็นอยู่อร่อยนะเนี่ยเป็นเหมือนแบบลูกชิ้นทุกอย่างเลยอาหารเช้าเนี่ยเข้าได้ตอน7 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าแต่ว่าปิดตอน9 โมงครึ่งนะครับโอเคเช็คเอาท์แล้วนะครับตอนนี้10 โมงนะครับก็10 ครึ่งใช่10 ครึ่งเดี๋ยวจะเก็บกระเป๋าแต่ว่าเราจะเดินรอบๆนี้นะครับให้ทุกคนได้ดูคินุกาวะออนเซ็นคือคินุกาวะเนี่ยจริงๆเป็นชื่อแม่น้ำนะครับหลายคนน่าจะได้ฟังข้อมูลที่เราให้เนาะเป็นชื่อแม่น้ำซึ่งคำแปลมันจะน่ากลัวนิดนึงคือมันแปลว่าปีศาจที่เกรี้ยวกราดซึ่งมันมีปีศาจจริงไม่มีมันเหมือนกับแม่น้ำมันไหลเหมือนความเชี่ยวของน้ำที่ไหลอ่ะมันน่ากลัวมันปีศาจที่แบบเกรี้ยวกราดแล้วจริงคนที่เนี่ยเขาก็เวลามาเที่ยวฮะบางทีก็มีมาเล่นล่องแก่งด้วยเพราะน้ำมันไหลแรงมากนะครับแล้วก็เป็นเมืองออนเซ็นซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนช่วงปีประมาณแบบ70-80ที่นี่แบบฮิตมากบูมมากเพราะว่าคนน่ะญี่ปุ่นมาเที่ยวที่นี่เยอะมากแล้วแบบเขามาทำอะไรรู้ไหมเอาติ้งบริษัทเข้ามาเอาติ้งแล้วแบบโรงแรมก็แบบสร้างเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะแต่ช่วงประมาณใกล้ๆปี 2000 เนี่ยประมาณปี 1999 อะไรประมาณเนี้ยก็ประมาณ 90 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตก
และนี่ก็คือเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทำไมเมืองนี้ถึงมีสุสานโรงแรมร้างขึ้นมาได้ครับเรื่องนี้ครับต้องย้อนกลับไปนะครับในช่วงยุค 80 ครับคือช่วงนั้นเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าเศรษฐกิจรุ่งเรืองมากๆนะครับเพราะเศรษฐกิจดีคนก็มีเงินหลายๆบริษัทเนี่ยก็นิยมจัดทริปพาพนักงานมาสัมมนาที่เมืองนี้กันนะครับหรืออารมณ์ง่ายๆครับมาเอาติ้งอะไรแบบนี้นะโรงแรมเนี่ยก็เลยแห่กันไปกู้เงินมาสร้างตึกกันซะเลยครับใหญ่โตเต็มไปหมดเลยนะและแน่นอนว่ามันดูไปได้สวยใช่ไหมแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดไปนะครับเพราะว่าในช่วงยุค 90 ครับญี่ปุ่นต้องเจอกับเหตุการณ์ฟองสบู่แตกครับเศรษฐกิจพังบริษัทต่างๆเนี่ยก็ต้องประหยัดตัดงบเที่ยวทิ้งหมดจากที่คนเคยมาเที่ยวกันเป็นล้านๆคนนะครับกลายเป็นว่าหายไปหมดเลยครับพอไม่มีคนมาเข้าพักครับโรงแรมหลายแห่งเนี่ยก็ต้องแบกรับหนี้ก้อนโตเอาไว้และเมื่อถึงจุดที่พวกเขาเนี่ยจ่ายหนี้ไม่ไหวครับเจ้าของโรงแรมหลายที่ก็เลยเลือกใช้วิธีการหนีหนี้ครับคนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าโยนิเกะนะฮะเป็นการหลบหนีในตอนกลางคืนคือทิ้งโรงแรมครับหนีหายไปดื้อๆเลยครับทิ้งให้พนักงานที่เหลืออยู่เนี่ยต้องทนรับลูกค้าที่จองไว้แล้วต่อไปจนกว่าจะรับไม่ไหวและด้วยความที่ว่าเขาหนีไปแบบกระทันหันนี่แหละครับพวกเขาของเครื่องใช้ในโรงแรมเนี่ยก็เลยถูกทิ้งคาไว้แบบนั้นมาเป็น10 ปีครับแต่คำถามคืออ้าวแล้วทำไมรัฐบาลเนี่ยเขาไม่มาทุบทิ้งไปล่ะคำตอบคือมันทำไม่ได้ฮะเพราะว่าปัจจุบันนะครับเขาหาตัวผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงไม่ได้แล้วครับและการจะรื้อถอนตึกพวกนี้มันใช้ต้นทุนสูงมากด้วยครับเขาเลยต้องปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ครับมันก็เลยเป็นที่มาของสุสานโรงแรมร้างที่ถูกปล่อยทิ้งไว้มาจนถึงทุกวันนี้นี่เองจริงๆที่นี่ก็เป็นออนเซ็นที่อยู่ใกล้ๆกับโซนนิโก้รู้จักไหมใช่ที่คนแบบชอบมาเที่ยวกันนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะฮะคนที่มาที่นี่จะเป็นคนญี่ปุ่นซะมากกว่านะเท่าที่ผมสังเกตนะจริงๆตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยเมื่อกี้ไปดูใช่เดี๋ยวเราดูเผื่อเวลาเราเหลือเราอาจจะแวะเที่ยวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะเดินไปตรงสะพานก่อนเป็นสะพานที่มองไปเราจะเห็น2ฝั่งของแม่น้ำนี้อันนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามก็ร้างนะฮะเนี่ยร้างหมดเลยเห็นไหมคือท่ามกลางที่แบบบรรยากาศสุดหรูรอบๆคือทิ้งร้างไปแล้วนี่ฝั่งซ้ายของเราก็ปล่อยทิ้งนะครับเห็นไหมคือเหมือนปิดไปแล้วอะแต่คือไม่ใช่ทั้งหมดนะทุกคนเนี่ยฝั่งขวาแล้วก็ปกตินะฮะก็ยังมีคนอยู่อาสยะนี่ใหญ่มากนะเนี่ยเดินมาก็ยังเป็นโลโก้ของโรงแรมนั้นอยู่สะพานที่เราจะข้ามนะครับชื่อว่าทาคิมิบาชินะครับทาคิมิปาร์คมาทางนี้ก็ต้องเดินทะลุสวนไปก็จะเห็นตัวน้ำแล้วก็เห็นตึก2ข้างทางทำไมมีใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่อันนี้กำลังศึกษาแมปอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่ไหนฮะนี่เราอยู่นี่นะครับแล้วก็เนี่ยเราจะข้ามมาตรงนี้ซึ่งจริงๆทุกคนเห็นว่าเนี่ยฝั่งเนี่ยฮะแทบตรงเนี้ยเหมือนที่เรามองเมื่อวานนะทั้งหมดเป็นโรงแรมร้างนะครับหรือว่าไฮเคียวแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเมืองคินุกาวะเนี่ยนะครับมันมีความหมายว่าอะไรครับนี้ครับมันมาจากชื่อของแม่น้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองนี่แหละก็คือแม่น้ำคินุกาวะหรือว่าแปลตรงตัวได้ว่าแม่น้ำปีศาจพิโรธฮะสาเหตุที่เขาตั้งชื่อแบบนี้นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำสายนี้กระแสน้ำมันเชี่ยวกรากมากครับยิ่งช่วงไหนฝนตกหนักๆนะมักจะเกิดน้ำท่วมหินถล่มซัดตลิ่งพังซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเปรียบความน่ากลัวนี้ว่าเป็นเหมือนกับปีศาจที่กำลังโกรธฮะซึ่งไอ้คำว่าปีศาจเนี่ยมันก็คือโอนิหรือที่เขาเอาไว้ใช้เรียกพวกยักษ์นั่นแหละครับและจุดนี้แหละฮะที่ทำให้กลายมาเป็นกิมมิคของเมืองเขาก็เลยจับเอายักษ์เหล่านี้ครับมาปั้นเป็นมาสคอตประจำเมืองซะเลยถ้าเราเดินเล่นรอบๆเมืองเนี่ยนะครับจะเห็นรูปปั้นยักษ์เหล่านี้เนี่ยตั้งกระจายอยู่ตามหัวสะพานข้ามแม่น้ำครับแถมแต่ละตัวเนี่ยก็จะทำท่าทางไม่ซ้ำกันด้วยนะโดยเขาจะมีชื่อเรียกด้วยนะครับตัวยักษ์ผู้ชายจะชื่อว่าคินุตะส่วนยักษ์ผู้หญิงจะชื่อว่าคินุโกะซึ่งคนที่นี่ครับเขาเชื่อกันว่ายักษ์พวกนี้ครับทำหน้าที่เป็นเหมือนกับผู้พิทักษ์คอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายและช่วยนำโชคลาภมาให้ครับแต่ถ้าใครครับเป็นสายที่แบบว่าชอบสะสมนะครับนี่มันจะมีตราปั๊มเนี่ยให้ปั๊มเก็บด้วยนะครับในแต่ละจุดนั่นเองแล้วก็เมืองนี้มันจะมียักษ์คือเขามีให้สแตมป์ด้วยนะเป็นแบบยักษ์ตามจุดต่างๆแบบสะสมอ่ะเหมือนจะมีให้สแตมป์7ตัวนี่ไงมีให้สแตมป์ตรงนี้แต่ว่าเราไม่มีสมุดนะคือใครอยากแบบสะสมเนี่ยเขาก็ทำเหมือนเดิมนะฮะที่ญี่ปุ่นสะพานที่เราเห็นนะครับเป็นสะพานแขวนเขาบอกว่าข้ามได้ประมาณครั้งละ10 คนไม่เกินโยกนะครับสะพานแขวนนี้แล้วมีความเก่าเลยนะหมายถึงว่าไม้แบบเหยียบแล้วดังเอียดและขวามือทุกคน
ที่ผมบอกไปนี่ฮะนี่ฝั่งซ้ายนะครับเป็นโรงแรมร้างทั้งหมดนะครับโอ้แต่ก็สวยมากเลยอันนั้นก็เป็นโรงแรมร้างนะครับจะมีอันนี้ฮะที่ยังมีคนทำงานอยู่คือมันจะสังเกตง่ายครับมันจะใหม่อันนี้มันใหม่อันนี้ร้างแล้วก็หันกลับมาฝั่งนี้ครับอันนี้คือโซนเนี้ยร้างทั้งหมดนะครับร้างหมดเลยยาวสะพานเก่ามากโยกนิดหน่อยแต่ดูแข็งแรงนะดูแบบไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ถ้าคนกลัวก็คงน่ากลัวแหละเพราะไม้ดูเก่าเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมที่เรานอนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินตามถนนนะครับไปเรื่อยๆนะครับเราจะผ่านหน้ารีสอร์ทที่ถูกทิ้งร้างทั้งหมดเลยนะมีหลายอันแล้วก็แต่ละที่ก็มีประวัตินะครับและจริงๆแต่ละที่นี่ไม่ใช่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะมันคือเคยเปิดนะครับแล้วก็เคยมียุครุ่งเรืองนะมีคนมาเที่ยวมาอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะแต่นั่นแหละแน่นอนแหละฮะพอเหตุการณ์มันเปลี่ยนก็เป็นอย่างที่เห็นแต่จริงๆอ่ะการรื้อสิ่งปลูกสร้างตรงนี้มันทำยากมากเพราะว่ามันอยู่ทุกคนนึกออกไหมมันอยู่ติดริมแบบหน้าผาเป็นน้ำอ่ะค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับรัฐบาลเองก็ไม่อยากใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษีประชาชนเนี่ยจะตามตัวเจ้าของก็ตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทุกวันนี้ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้โอเคฮะข้างหน้าก็จะเป็นโซนที่ดึกๆไม่ควรผ่านนะที่แรกเลยครับที่นี่ชื่อว่าโมโตยูโฮชิโนยะนะฮะทุกคนเห็นไหมเขาก็ล้อมไว้แล้วก็คือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับคือถ้าใครแวะมาดูอ่ะไม่ต้องเข้าไปนะฮะผิดกฎหมายนะฮะ เราเดินข้ามสะพานทาคิมินะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวตึกร้างเมื่อกี้มาปุ๊บใช่ไหมเราจะเจอกับโซนของโรงแรมร้างครับตึกแรกที่เราเห็นนี่คือโรงแรมที่มีชื่อว่าโมโตยุโฮชิโนยะครับที่นี่ถือว่าเป็นโรงแรมระดับตำนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าเปิดมาตั้งแต่ปี 1925 และความเจ๋งของที่นี่ก็คือเขาเป็นโรงแรมออนเซ็นแค่ไม่กี่แห่งในคินุกาวะนะครับที่ใช้วิธีการปล่อยน้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งกำเนิดให้ไหลลงบ่อไปแบบตรงๆเลยฮะซึ่งจุดนั้นนี่แหละครับก็เลยทำให้ที่นี่ดังมากแล้วก็ฮิตสุดๆฮะแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็ต้านพิษเศรษฐกิจไม่ไหวจนต้องยอมปิดตัวลงไปเมื่อปี 2010 นี่เองนะแต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าตึกนี้มันดันมีตำนานหลอนเล่าต่อๆกันมาด้วยครับเขาลือกันนะครับว่าถ้าเราเนี่ยครับลองกดเบอร์โทรศัพท์เก่าของโรงแรมนี้ทั้งที่มันร้างไม่เป็น10 ปีแล้วเนี่ยครับสายมันจะติดครับและปลายสายเนี่ยจะมีเสียงคนพูดขึ้นมานิ่งๆว่าจะโทรมาจองห้องพักใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราตอบปฏิเสธไปว่าไม่ได้จองเสียงเรียบๆเมื่อกี้จะเปลี่ยนเป็นเสียงตวาดด้วยความโกรธแค้นซึ่งเอาจริงๆนะครับหลายคนก็บอกเลยครับว่ามันเป็นเรื่องแต่งแนวตำนานเมืองนั่นแหละฮะแต่ถามว่าผมกล้าโทรไหมนะครับผมไม่มีเบอร์นะครับ แล้วก็ต่อให้มีเบอร์เนี่ยผมก็ไม่กล้าโทรนะครับแต่ทุกคนลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าสมมติมันดันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยมันจะหลอนขนาดไหนครับเขาบอกว่าโรงแรมนี้เปิดถึงท้ายๆเหมือนกันนะหมายถึงว่าในช่วงที่แบบว่าที่อื่นเขาปิดหมดนะฮะรอบๆเป็นโรงแรมร้างหมดอะที่นี่ยังเปิดอยู่นะแต่สุดท้ายคือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ดีใช่ไหมเขาก็เลยปิดตัวไปเหมือนกันนะฮะสังเกตได้ว่าเขาจะมีเขียนนะครับว่าเนี่ย camera is operation นะครับมีกล้องอยู่นะคืออารมณ์เหมือนเตือนให้คนไม่เข้าไปยุ่งแหละสำหรับตรงนี้เราอยู่นะครับมีชื่อว่าโมโตยุโฮชิโนยะอดีตเป็นเรียวกังระดับตำนานนะฮะที่มีความเก่าแก่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นเปิดตอนปี 1925โหเก่ามากจุดเริ่มต้นครับเกิดในปี 1918 จากชายที่มีชื่อว่าโฮชิเคนโกเดินตกปลาอยู่ริมแม่น้ำแล้วบังเอิญเจอตาน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาจากแยกของโขดหินแล้วก็เลยสร้างที่พักเรียวกังขึ้นมาครับเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดของเมืองก็คือนี่คือส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดเมืองนี้เลยนะคินุกาวะออนเซ็นเนี่ยแล้วก็ในช่วงปี 1999 เป็นต้นมาหลายโรงแรมในนี้นะครับปิดกันไปหมดแล้วที่นี่พยายามยื้อแต่ว่าแบบนอกจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วปัจจัยนึงทำให้ปิดตัวลงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรงแรมใกล้ๆอ่ะร้างหมดแล้วเหมือนนึกภาพออกไหมเหมือนแบบเราตั้งอยู่ท่ามกลางโรงแรมร้างอ่ะก็สุดท้ายหาลูกค้ายากครับแล้วก็อาคารก็มีความเก่าแก่จะรักษาไว้ก็ต้องค่าใช้จ่ายสูงอีก
ปิดตัวลงใน 2010 นะครับถือว่าเป็นที่พักท้ายๆแล้วที่ปิดที่ปิดตัวลงเพราะว่าอันอื่นน่าจะปิดไปก่อนหน้านี้นานแล้วแต่ว่าอันเนี้ยยื้อจนถึง 2010 แล้วค่อยปิดโรงแรมตรงนี้นะครับเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วนะตอนนี้ใบไม้ต่างๆเริ่มขึ้นจนแบบเต็มไปหมดคือสุดท้ายพวกนี้ครับเพราะมันถูกทิ้งร้างไปสักพักหนึ่งอะธรรมชาติก็จะมายึดคืนอยู่ดีขยับมาดูตึกที่อยู่ใกล้ๆกับโฮชิโนยะเมื่อกี้นะครับเราจะเจอกับอีกหนึ่งในเรียวกังที่เคยอลังการที่สุดของเมืองนี้ครับที่นี่มีชื่อว่าคินุกาวะคังนะตึกนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1942 เลยนะครับซึ่งในยุคที่การท่องเที่ยวของที่นี่รุ่งเรืองสุดๆนะครับที่นี่สามารถรับแขกเข้าพักได้ทีละหลายร้อยคนต่อคืนนะแต่พอเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจไปปุ๊บเนี่ยที่นี่ก็เลยไปต่อไม่ไหวครับสุดท้ายครับในปี 1999 คินุกาวะคังนะครับก็เลยกลายเป็นโรงแรมแห่งแรกในกลุ่มตึกร้างนี้ที่ต้องประเดิมปิดตัวลงไปครับและถ้าเราลองมองเข้าไปข้างในตึกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันยังคงมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยทิ้งคาไว้เต็มไปหมดเลยนะซึ่งอย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาทิ้งกิจการแล้วหนีหายไปดื้อๆเลยนะและจนทุกวันนี้นะครับก็ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าพวกเขาหายสาบสูญไปอยู่ที่ไหนกันแน่คือถ้าเราเดินผ่านเนี่ยส่องเข้าไปในโรงแรมใช่ไหมฮะเราจะเห็นเลยว่าแบบของทุกอย่างเขาทิ้งไว้เหมือนเดิมเลยนะแบบรายชื่อเกสบอร์ดโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์นะฮะเขายังทิ้งไว้เลยเหมือนแบบย้ายออกก็คือไปเลยอะผ้าม่าอะไรอยู่หมดแต่หน้าต่างเป็นรูเพราะอะไรนะนี่ฮะแล้วตรงข้ามนั่นคือโรงแรมที่เรานอนเมื่อคืนนะครับอาซายะโฮเทลใหญ่มากเดินมาแล้วนะฮะคุโรงอันนี้สะพานข้ามกลับไปฝั่งเดิมนี่อันนี้ก็โรงแรมร้างใช่ไหมไม่ร้างสิปีไฟเปิดเห็นเก่าไม่ได้เลยบอกร้างหมด ส่วนตรงนี้ครับคือหนึ่งในจุดชมวิวที่คนชอบมากันของเมืองครับเรียกว่าสะพานคุโรกาเนะนะฮะเป็นสะพานเก่าแก่ที่ถูกสร้างมาเป็นร้อยปีแล้วนะถือว่าเป็นจุดที่คนเนี่ยใช้สัญจรข้ามไปมา2ฝั่งเมืองมาตั้งแต่สมัยก่อนและด้วยความที่ว่าโลเคชันของสะพานเนี่ยมันตั้งอยู่ช่วงกลางๆเมืองพอดีครับพอเรามายืนตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็เลยจะได้เห็นวิวของหุบเขาขนาบไปกับแม่น้ำแต่ไฮไลท์คือตรงนี้ฮะออนเซ็นฟรีริมสะพานครับบ่อนี้จะตั้งอยู่ตรงแถวหัวสะพานเลยนะเขาเรียกกันว่าบ่อคินุโกะโนะยุซึ่งชื่อนี้ครับตั้งตามรูปปั้นยักษ์ผู้หญิงนะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละโดยน้องคินุโกะเนี่ยนะครับเป็นรูปปั้นยักษ์หญิงเพียงตัวเดียวในเมืองนี้นะแล้วก็เป็นน้องสาวของเจ้ายักษ์คินุตะนะครับซึ่งเป็นมาสคอตของเมืองนี้ด้วยนะแต่ถ้าใครครับลองแช่เท้าตรงบ่อนี้เขาจะมีบอร์ดจัดแสดงพวกรูปเก่าๆนะครับที่เล่าเรื่องราวของประวัติเมืองนี้เมื่อ100 กว่าปีก่อนให้เราได้ดูกันด้วยนะในนี้เป็นออนเซ็นฟรีนะครับมาแช่ดูฮะอ๋อฟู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 ฟ้าฟ้าฟ้าโอ้ยฟูฟูฟูฮ่าโอ้พอถึงจุดหนึ่งก็จะสบายเย็นสบายอากาศนะครับพอไม่โดนแดดแล้วเย็นมากเลยความรู้สึกมันคือเหมือนแบบเราร้อนเท้าใช่ไหมแต่ว่าข้างบนมันเย็นสบายคนที่ฟินจริงเลยเนี่ยว้าวตรงนี้สวยอะแต่น้ำก็ไหลเชี่ยวจริงนะเนี่ยแล้วก็ในเมืองมันจะมีงานศิลปะแบบนี้ฮะนี่ก็เหมือนเป็นแบบผู้หญิงกำลังถอดเสื้อแต่ถ้าเอาจริงๆก็เมืองก็เงียบจริงนะแบบเงียบเลยอ่ะจริงๆนะเงียบเหมือนเมืองร้างนะฮะแต่ว่าถ้าไม่นับโรงแรมที่เปิดอยู่อ่ะคือเป็นโรงแรมที่ดูดีทุกอันดูหรูหราดูแบบเหมาะกับการพักผ่อนนะแล้วก็จริงๆคนเข้าพักเยอะนะครับไม่น้อยนะทุกคนเห็นแบบนี้คือคนก็มาพักผ่อนกันนะแต่ว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยรอบๆอ่ะสภาพแวดล้อมมันเหมือนเมืองไม่มีคนอยู่อ่ะหรือไม่ก็อยู่น้อยมากแล้วก็อย่างที่เห็นนะมันก็จะมีหลายๆจุดที่ถูกทิ้งร้างไปแล้วนะครับด้วยวิกฤตเศรษฐกิจตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยแต่จริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าคนญี่ปุ่นก็ยังชอบมาที่นี่กันเยอะนะ
อืมและตรงนี้นะครับคือคินุกาวะออนเซ็นฟูเรอีบริดจ์แล้วตรงข้ามมันจะเห็นเป็นแบบรูปยักษ์นะฮะคือสะพานนะครับเราก็จะเห็นเป็นยักษ์เขาไปวาดอยู่บนบันไดนะฮะคือถ้ามองจากไกลๆจะเห็นเป็นตัวเลยถ้าไปใกล้ๆก็จะเริ่มดูไม่ออกแหละแล้วก็เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ที่มียักษ์สีฟ้าสีแดง รู้ไหมครับว่าเมืองนี้เนี่ยนะครับมีมุมถ่ายรูปเช็คอินอยู่จุดหนึ่งฮิตมากครับใครมาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกันนั่นคือจุดที่เขาเรียกกันว่าบันไดปีศาจครับความเจ๋งคืออะไรรู้ไหมครับเขาเอาบันไดสูงๆนะครับหลายๆขั้นเนี่ยมาเพ้นภาพยักษ์คินุตะเอาไว้เป็นกิมมิคฮะพอเรายืนถ่ายรูปจากตรงตีนบันไดขึ้นไปเนี่ยจะได้มุมเท่ๆแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นไอเดียที่ครีเอทมากนะซึ่งบันไดนี้นะครับมันตั้งอยู่ใกล้กับสะพานที่มีชื่อว่าสะพานฟุเรไอฮะซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวแม่น้ำของเมืองด้วยเช่นกันฝั่งนี้ก็จะมีบางรีสอร์ทที่ร้างนะแต่ว่าเราสังเกตได้นะว่าริมแม่น้ำเนี่ยครับมันจะเป็นรีสอร์ทหมดเลยสร้างเป็นตึกๆทั้งนั้นเนี่ยจะมีบางอันที่ร้างอย่างอันนี้น่าจะร้างแบบเก่ามากแบบดูไม่มีคนไม่มีไฟเปิดกลับมาถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวไปเอารถนะฮะจะขับไปตรงสถานีรถไฟกันนะครับก็จะมียักษ์คนพี่อยู่ที่นู่นเนาะแวะไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเวลาเหลือฮะจะหาที่เที่ยวแถวนี้นิดนึงเพราะว่าจริงๆแถวนี้ที่เที่ยวเยอะนะแต่ผมไม่ได้ทำแผนมาก่อนนะครับว่าจะต้องไปที่เที่ยวไหนเดี๋ยวลองเซิร์ชเอาเลยเผื่อน่าสนใจโอเคตรงนี้เป็นสถานีรถไฟคินุกาวะออนเซ็นนะฮะก็เป็นสถานีหลักคือรอบๆนี้จะมีร้านอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็พวกรถบัสนะครับรถไฟก็จะมาจอดตรงนี้กันแล้วก็ตรงนี้จะมีคินุตะโนยุนะฮะเป็นบ่อแช่เท้าเนาะแล้วก็คินุตะเป็นยักษ์พี่ชายของยักษ์ตัวผู้หญิงเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายทีนี้ถ้าเรามาอยู่ตรงลานหน้าสถานีรถไฟคินุกาวะออนเซ็นนะครับตรงนี้เขาจะมีบ่อแช่เท้าให้เรานะครับนั่งแช่กันฟรีๆเหมือนกันบ่อนี้มีชื่อว่าคินุตะโนะยุนะครับซึ่งก็ตั้งชื่อตามเจ้ายักษ์คินุตะนะครับมาสคอตประจำเมืองที่ยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะใครที่เดินเที่ยวมาเหนื่อยๆฮะปวดขาปวดกล้ามเนื้ออะไรแบบเนี้ยมานั่งหย่อนขาแช่น้ำตรงนี้ได้ก็จะช่วยให้ดีขึ้นนะครับแต่ผมไม่ได้แช่นะเพราะว่าโอ้โหมันฮิตมากครับคนนั่งเต็มเลยนะแล้วใกล้ๆกับตรงสถานีนี้เนี่ยนะครับถ้าใครมาถูกจังหวะจะได้เจอกับอีกไฮไลท์หนึ่งครับนั่นคือรถไฟ SL ไทจูฮะมันคือรถไฟหัวรถจักรไอ้น้ำที่เขาเอามาวิ่งกันจริงๆนะโดยคำว่า SL เนี่ยย่อมาจากรถจักรไอ้น้ำครับส่วนคำว่าไทจูเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับที่เขาเอาไว้เรียกท่านโชกุนโทคุกาวะอิเอยาสุครับเขาก็เลยเอามารวมกันเป็นชื่อขบวนรถไฟนี้นี่เองนะแต่ด้วยความที่ว่ารถไฟแบบนี้หาดูยากแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยทางการรถไฟเนี่ยเขาก็เลยเกิดไอเดียครับกู้ชีพเจ้ารถจักรไอ้น้ำคันนี้กลับมาวิ่งใหม่ครับด้วยการปลุกกระแสการท่องเที่ยวให้เมืองนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยเส้นทางหลักๆครับเขาจะวิ่งเชื่อมเมืองโซนนิโกะแล้วมาสิ้นสุดที่สถานีคินุกาวะออนเซ็นแห่งนี้นี่เองคือใกล้ๆเนี่ยครับมันจะมีธีมพาร์คชื่อว่าเอโดะวอเตอร์แลนด์นิโกะเอโดะมูระนะครับซึ่งที่เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นธีมแบบว่ายุคเอโดะอ่ะข้างในมีโชว์มีซามูไรอะไรอย่างเงี้ยผมเคยไปนานมากแล้วจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าจำได้ว่าเคยไปแวะมาร้านชื่อว่าซูรุยะเมนูบอกแล้วมันมาแตะหรอใช่แตะแล้วได้ไม่เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราไม่มีระบบนี้เฮ้ยได้จริงด้วยคัตสึแล้วก็มีเนี่ยฮะเห็ดไมทาเกะชุบแป้งเทมปุระคือเมื่อวานกินที่โรงแรมมาแล้วแหละมันอร่อยก็เลยอยากกินอีกมันก็อร่อยจริงด้วยเรียบร้อยนะครับอาหารก็ตามมาตรฐานอาหารอร่อยตามมาตรฐานก็เป็นไงบ้างครับมาดูคินุกาวะคอนทราสต์ดีนะที่เรานอนกับที่เราไปดูใช่ที่นอนเป็นไงเวอร์อะอลังการหรูหราตอนนี้ผมพูดตรงๆนะผมยังประทับใจมื้อเย็นอยู่เลยคือมันแบบเยอะอะมันแบบนานาชาติผมกินสเต็กไป2กินเบิ้ลเพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่แบบ
คือปกติเวลาเราไปกินแล้วมันเยอะมันมีให้เลือกเยอะมันก็ส่วนหนึ่งนะ อือฮึ แต่นี่มันอร่อยด้วย อืม มันอร่อยแบบของดีทุกอันนะฮะชอบมากนะครับ จริงๆถ้าใครสนใจก็อาสยะมาลองนอนได้นะแบบดีเลยอ่ะแบบชิลนะครับแล้วก็คินุกาวะออนเซ็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองพักผ่อนท่องเที่ยวของคนญี่ปุ่นนะครับจริงๆนักท่องเที่ยวก็มีแต่มันเห็นไม่เยอะไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าใครเคยมาบ้างถ้าใครเคยมาลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้มีแบบนี้ด้วยเช่นแบบตึกร้างทั้งแถบ อืม แต่จริงๆแล้วบางคนก็ไปตีว่ามันอาถรรพ์ อืม บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับของโลกใบนี้นะนั่นเองนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนเก๋ามันไก่มันเนื้อลืมทุกทีเลยว่าเทปไหนไม่มีเราไม่ได้มีสปอนเซอร์เราต้องขายของตัวเองนะครับเก๋ามันไก่มันเนื้อแต่ถ้าอยากนั่งชิลไปโฮมเลดนะครับโชคชัย4นะครับเวลานั่งชิลเนี่ยเดี๋ยวเร็วนี้มีคอนเสิร์ตด้วยเป็นแบบอะคูสติกเราจะอยู่กันเองแบบชิลๆขายอะไรไหม หึ ขายอะไรไหม ขายอะไรอ๋อ ไม่รู้ ร้านใหม่ APG อุ๊ย เอกมัย FG ใคร กันไหม ชอบแดนซ์ก็มี สายดีเจจะเปิดแล้วเนี่ยแต่จริงเทปนี้ออนคงเปิดแล้วแหละนะครับเอกมัยนะครับ .apg adult playground นะครับจริงๆก็ไม่ใช่รุ่นผมหรอกที่อินนะก็เป็นรุ่นนะครับเพื่อนนะครับก็ใครยังวัยรุ่นอยู่ก็ลองไปดูนะครับในเอกมัยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย